ถานีต่อไปคาเฟ่เดลมาร์หากคุณต้องการสัมผัสบรรยากาศคาเฟ่เดลมาร์เชิญร่วมเดินทางกับเราและดื่มด่ำไปกับเสน่ห์ของถนนสายนี้ในวิดีโอ Next Station Cafe Del Mar Step into the vibrant streets where colors, flavors, and culture unfold. Take a walk through Cafe Del Mar Phuket Beach Club.สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวพิเศษเลย ส
านีต่อไปหาดกล้วย อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิก แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ Next station Banana Beach Don't forget to like and subscribe and we'll see you in the next video